วัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเค้กเนยสดวานิลานะคะวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะใส่ไข่นะคะลงในอ่างผสมค่ะเกลือน้ำตาลทรายจากนั้นนะคะผสมด้วยความเร็วสูงสุดนะคะเป็นเวลาประมาณ5 นาทีนะคะหรือให้แน่ใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีค่ะเมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะไข่ไก่มีสีอ่อนลงและข้นฟูขาวดีแล้วนะคะเราจะทยอยใส่เนยละลายนะคะโดยใส่เนยละลายลงไปช้าๆพร้อมกับผสมไปด้วยนะคะด้วยความเร็วกลางค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจะทยอยใส่นมลงไปช้าๆนะคะพร้อมกับผสมไปด้วยนะคะใช้ความเร็วกลางค่ะจากนั้นนะคะวานิลาเล็กน้อยค่ะประมาณครึ่งถึง1 ช้อนชานะคะปริมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของวานิลาที่ใช้นะคะจากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะผงฟูค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปนะคะจากนั้นนะคะเราจะผสมด้วยสปีดต่ำนะคะก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะคะใช้หัวตะกร้อนะคะวนเล็กน้อยนะคะเพื่อไม่ให้แป้งเค้กฟุ้งขึ้นมานะคะจากนั้นนะคะปิดเครื่องค่ะเดี๋ยวเราจะปัดอ่างเล็กน้อยนะคะมันจะเห็นว่าตามขอบอ่างยังมีเศษแป้งอยู่นะคะให้ปัดอ่างด้วยจากนั้นนะคะเราจะผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะใช้ความเร็วต่ำนะคะแค่พอผสมทุกอย่างเข้ากันและหมดผงแป้งดีค่ะใช้เวลาในการผสมแค่ประมาณ10 วินาที10 ถึง 15 วินาทีนะคะแค่พอทุกอย่างเข้ากันจากนั้นนะคะปัดอ่างค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะเช็คดูปาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้นะคะปาดให้ถึงก้นแบบนี้นะคะเช็คดูว่าไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะเนยไม่นอนก้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะเทใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์วันนี้นะคะเปิ้ลใช้พิมพ์5 นิ้วหรือ15 เซนนะคะเทยกสูงนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะเราก็เตรียมนำเค้กเข้าเตาอบได้เลยนะคะก่อนนำเข้าเตาอบนะคะให้เคาะพิมพ์ 1-2 ครั้งนะคะแบบนี้เพื่อที่จะให้ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะดันขึ้นมาด้านบนนะคะจากนั้นนำเค้กเข้าเตาอบได้เลยค่ะสามารถสนับสนุนการทำวิดีโอ YouTube ของเราได้นะคะโดยการกดปุ่มYouTube Super Thanks นะคะขอบคุณค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะทั้งสองอันเลยเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ให้เขาเซตตัวในพิมพ์นะคะ3 นาทีนะคะ3-5 นาทีจากนั้นค่อยยกออกจากพิมพ์ค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนกับเค้กเนยสดวานิลานะคะสวัสดีค่ะ